จนผ่อนคลายกลับไปดูรถบนถนนฝูงรถมากำลังจะกลับบ้านของตนเพราะถึงบ้านก่อนเมฆฝนลงมาแต่กลับสงสารหมู่คนที่ทยอยกลับในบ้านของตน